สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง A อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมีโอกาสได้มาซ่อมรถอีกคันหนึ่งนะครับนะตัวนี้เป็น Mighty X นะครับ Mighty X เป็นเครื่อง 2L2 นะฮะ 2L เนี่ยจะมีหลายตัวนะครับมี 2L2 2L อะไรเนี่ยนะครับนะเวลาไปซื้ออะไรนะครับจะต้องบอกให้ถูกด้วยนะครับนะเนื่องจากว่าหน้าตาของอะไรเนี่ยมันคล้ายกันนะครับคล้ายนะครับใช้คำว่าคล้ายแต่ไม่เหมือนนะมันใส่กันไม่ได้ครับนะรูยึดขาตำแหน่งอะไรพวกนี้มันจะไม่เท่ากันนะครับนะตัวนี้เป็นงานซ่อมตัวเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับนะถามว่าหม้อน้ำเนี่ยซ่อมได้ไหมนะตามที่เห็นสภาพเลยครับโอ้โหสุดๆครับนะอาการนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดจากอะไรนะอันดับแรกนะครับจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องถอดหม้อน้ำก่อนนะครับนะตัวนี้ผมโยนทิ้งเลยครับนะไม่ซ่อมนะซ่อมไม่ไหวครับนะเนื่องจากมันผุมาเลยนะทีนี้เนี่ยเราจะซ่อมเนี่ยเวลาเราถอดออกมาปั๊บเนี่ยเราก็ต้องไล่ระบบหมดเลยนะครับเอาน้ำอัดนะครับน้ำอัดเข้าไปเลยนะครับนะแต่ตรงนั้นเป็นวาล์วอยู่นะครับนะต้องถอดวาล์วมาก่อนนะครับถึงจะเอาน้ำอัดเข้าไปได้นะเนี่ยนะครับเราก็ทำการเอาน้ำอัดนะน้ำอัดเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปล้างคราบสนิมนะครับแต่ว่ามันไม่ออกหรอกครับออกไม่หมดนะทำได้ดีที่สุดนะครับนะสาเหตุเนี่ยเกิดจากเอาน้ำนะครับน้ำประปานี่แหละครับนะเติมนะครับเติมเข้าไปในหม้อน้ำนะเท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องเลยนะนั่นนะครับคอมาสนิมทั้งนั้นเลยครับนะสนิมเกอะหมดเลยนะน้ำประปาในแต่ละที่แต่ละส่วนนะครับไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะครับนะเขาอาจจะดีแต่มันไม่เหมาะกับรถนะครับนะเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมีบางทีมีสารแขวนลอยอะไรพวกนี้นะครับทำให้เวลามันโดนความร้อนแล้วมันทำให้เกิดคราบตะกันมั่งบางตัวก็เป็นตะกันนะครับบางตัวก็ไม่ตะกันก็เลวร้ายสุดก็เป็นสนิมเหมือนคันนี้เลยครับนะเป็นสนิมเลยนะครับสาเหตุที่เป็นหนักๆนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะจอดมากกว่าขับนะจอดนานๆเลยครับนะจอดทิ้งไว้เป็นปีเลยนะครับพอเอามาสตาร์ทปั๊บเรียบร้อยรั่วทั้งคันครับนะน้ำรั่วหมดเลยนะก็ต้องทำการซ่อมนะครับนะไอ้ขั้นตอนการถอดเนี่ยผมคงไม่ถ่ายให้ดูละเอียดนะครับนะก็ถอดไปตามหน้างานนะครับนะโดยที่ถอดใบพัดลมใบพัดอะไรออกก่อนนะครับแต่ข้อควรระวังนะครับตัวนี้ฝาครอบนะครับฝาครอบตัวพัดลมนะจะเป็นเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเหล็กเนี่ยมันบางบาดมือนะครับนะบาดมือผมไปปั๊บหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยทำจนถึงตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนปั๊มน้ำเลยนะครับนะแต่ปั๊มน้ำเดี๋ยวลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับนะปั๊มน้ำค่อนข้างจะถอดลำบากนิดนึงนะครับปั๊มน้ำต้องถอดหน้าเครื่องด้วยนะอันนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะหม้อน้ำครับเปลี่ยนเฉพาะหม้อน้ำให้ดูก่อนนะก็สินค้าที่ใช้ในคลิปนี้นะครับนะตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงก็หวังว่าเป็นแนวทางนะครับว่าระวังไว้เลยนะครับอย่าเติมน้ำประปาลงไปในรถนะครับมันจะทำให้ท่านเสียตังค์หลายตังค์เลยแหละครับนะขอบคุณมากครับ